เราก็ตามดูเราก็มาหายใจเร่งหน่อยเร่งนิดนึงได้วันนี้ต้องซื้อ85ขากลับคือหนึ่งกับอันนี้กองอะไรอย่างนี้ที่นี่ที่นี่ว่าขึ้นน้ำก็ลมเนี่ยมันไม่ไหวเลยหรอเอาละโอ้เอาละที่ดำรอหักเลย